ไก่แบ้เกาะช้างเมนบลาใช่ไหมใช่หาดไก่แบ้ไหมวะใช่จ้าหาดไก่แบ้เกาะช้างกำลังเดินมาหาอะไรกินแต่ว่าเขายังไม่เปิดเพราะว่ามาเช้าเรามาถึงแต่เช้าเราออกจากนู่นมาแต่4 ทุ่มใช่4 ทุ่มแล้วคือมันไม่มีอะไรกินเพราะว่ามันเช้าเกินเขาก็ยังไม่เปิดไงฝนตกอีกแล้วจ้าคือมาหน้าฝนอะมาหน้าฝนก็คืออย่างเงี้ยใช่จับแบบนี้จับไปแล้วผลักตัวเองออกไปแบบนี้แล้วก้มดูในรถตัวเองแล้วลอยขาขึ้นด้านหลังจะไปไหนวะไปไหนกันไปหาดไก่แบ้จ้าหาดที่เราเดินมาเมื่อกี้ไม่ใช่หาดไก่แบ้เมื่อกี้ก็ไก่แบ้อันนี้ก็ไก่แบ้แบ้ใหญ่เลยค่ะแต่นั้นแบ้นี่มาเดินทะลุอีกโรงแรมหนึ่งยังไม่ได้พักใช่จะมีพิรุธดีเปล่าก็คือเพิ่งว่ายน้ำเสร็จแล้วก็เลยเปลี่ยนใส่กางเกงแล้วก็เดินออกมาเลยก็จะโดนจับโปะได้ไหมมาดูกันถึงแล้วได้เลยตรงนี้มันไม่ใช่ของใครจริงๆเราพักอยู่นู่นบินเลยนะข้ามไปกระโดดเอาเฮ้ยเป็นไรข้างล่างมีน้ำตกไปไม่เจ็บลงมาขอบคุณค่ะ